ถ้าเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์พร้อมขายในโซเชียลแต่ไม่รู้ว่าจะทำภาพอย่างไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกพื้นหลังยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมีตัวช่วยมาให้เพื่อนๆไปสร้างภาพผลิตภัณฑ์เพื่อขายบนโลกออนไลน์กันครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการสร้างภาพด้วย AI ง่ายๆอีกแล้วครับวันนี้ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์อยู่1ชิ้นอันนี้เป็นอันสมมุตินะครับสมมุติว่าเป็นน้ำหอมผมก็ถ่ายรูปลงไปแบบธรรมดาแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนพื้นหลังแล้วก็ใส่คำสั่งเหมือนกับ AI ให้มันมีความแตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปดูพร้อมกันเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็ไปถ่ายผลิตภัณฑ์ของเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็แนะนำว่าควรจะเป็นพื้นหลังที่เป็นสีพื้นหรือว่าสีเดียวกันแล้วก็ให้มีแสงหน่อยเนาะมันก็จะได้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆทำวันนี้นะครับผมเคยพาเพื่อนๆไปทำแบบลิปซิงค์แล้วมันก็ยังสามารถทำเป็นภาพนิ่งได้ด้วยเนาะที่สำคัญเป็นเจ้าของเดียวกันกับ CapCut นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆค้นหาได้เลยนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับพิมพ์ผิด AI กดเข้าไปนะครับเป็นเหมือนกับรูปปากนกตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็ได้ลองทดสอบใช้งานไปแล้วนะครับสังเกตตรงนี้นะครับจะมีเครดิตอยู่135ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าภายใน1สัปดาห์เขาจะให้เพื่อนๆใช้ฟรีอยู่150นะครับแต่ต้องกระซิบนิดหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเข้าอีเมลนี้แล้วเครดิตไม่มีก็ลองใช้อีเมลอื่นดูนะครับอันนี้อย่าไปบอกใครนะครับอันดับแรกนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบเมนูภาษาอังกฤษตรงนี้สามารถเลือกแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับเขาก็จะทำให้เราดูง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสตูดิโอรูปภาพจะเจอคำว่าพื้นหลัง AI ตัวนี้นะครับกดเข้าไปจากนั้นเราก็เอารูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมของเรานะครับมาใส่สมมุติผมเป็นภาพนี้นะครับผมก็ถ่ายไว้เป็นน้ำหอมแบบบอยๆนะครับอันนี้ก็จำลองมาเนาะดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเขาก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ตัดพื้นหลังออกแบบนี้เลยนะครับมันเร็วมากๆเลยนะครับจะมีอยู่3วิธีที่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับวิธีที่1เราก็เปลี่ยนแบบพื้นหลังที่มีแนะนำมาให้ตรงนี้นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้อยู่ในห้องที่มันค่อนข้างจะหรูหราดูเรียบง่ายอะไรประมาณนี้ครับสมมุติผมอยากได้ภาพนี้ผมก็กดเข้าไป1ครั้งและเขาก็จะบอกว่าสร้างทั้งหมด2เครดิตนะครับกดเข้าไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับเขาก็จะสามารถให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับโอเคถ้ามันยังไม่ถูกใจเราก็สามารถที่จะกลับไปที่การสร้างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกภาพอื่นได้เนาะถ้าไม่เอาในส่วนนี้เราสามารถกด delete ไปได้นะครับเดี๋ยวลองอีกสักแบบแล้วกันนะครับที่เป็นรูปตัวนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็กดสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งานอยู่ตอนนั้นแล้วก็อินเทอร์เน็ตแล้วก็ความยากง่ายด้วยนะครับเขาก็จะสร้างมานะครับก็มีหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆได้ลองเลือกใช้งานดูนะครับสมมุติว่าแบบนี้เป็นแบบที่ผมถูกใจผมก็กดดาวน์โหลดไว้ก่อนเลยนะครับกดที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้มีรูปแบบให้เลือกเป็น JPEG กับ PNG นะครับสมมุติเลือกเป็น PNG แล้วก็ตรงลายน้ำนี้เขาบอกว่าฟรีสำหรับตอนนี้ผมก็เอาแบบไม่มีลายน้ำนะครับซึ่งขนาดสามารถกำหนดเป็น 1x กับ 2x สมมุติผมใช้เอาแค่ x เดียวนะครับเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็เลือกอยากจะให้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับสมมุติเก็บไว้ตรงนี้กดเซฟนะครับเราก็จะได้ผลงานเปลี่ยนพื้นหลังง่ายๆรูปแบบที่มีให้เลือกนั่นเองครับกดย้อนกลับตรงนี้นะครับแล้วก็กดลบภาพไปก่อนนะครับกด delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับเราจะไปทำพิธีที่2โดยการเขียนพร้อมลงไปนะครับซึ่งพร้อมนี้ก็จะเป็นพร้อมที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็ใช้วิธีการให้ ChatGPT ช่วยนะครับไปที่ ChatGPT แล้วก็บอกว่าช่วยเขียนพร้อมซึ่งพร้อมที่ผมให้เขียนเนี่ยครับบอกว่าช่วยเขียนพร้อมสร้างภาพให้มีมือถือขวดที่แนบไปพร้อมกับฉากที่ล้ำยุค
ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดส่งไปให้เขาเขียนพร้อมให้ซึ่งในการสั่งให้เขียนพร้อมนี่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมก็ได้พร้อมมาแล้วนะครับผมก็ทำการลากแล้วก็คัดลอกนะครับ Copy ไปเลยเนาะแล้วกลับมาที่Pivotนะครับไปตรงนี้เราก็คลิกขวาวางหรือ Page นะครับเสร็จแล้วก็สร้างใช้2เครดิตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในแต่ละครั้งที่สร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังแบบแรกที่มีมาให้รวมถึงการใส่พร้อมก็จะสร้างมาทั้งหมด4แบบด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นมือถือแล้วก็ฉากหลังที่มีความแบบล้ำยุคอันนี้โอ้โหล้ำมากๆเลยนะครับถ้าชอบอันไหนก็สามารถเลือกอันนั้นแล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ก่อนได้เลยนะครับถ้าสมมติผมชอบภาพนี้ผมก็สามารถกดดาวน์โหลดลงไปนะครับรูปแบบเดิมเลยแล้วกดดาวน์โหลดนะครับจากนั้นก็ไปเก็บที่โฟลเดอร์ที่ต้องการได้เลยนะครับย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดลบไปเลยเนาะให้เหลือแต่ผลิตภัณฑ์อันสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นรายการอ้างอิงนะครับก็คือว่าเราอยากจะได้ภาพที่เอาผลิตภัณฑ์ของเราไปใส่ในภาพนั้นนะครับซึ่งภาพที่ผมดาวน์โหลดมาเป็นภาพแบบเปลวไฟนะครับผมก็กดไปที่อัปโหลดแล้วก็เลือกจากอุปกรณ์จากนั้นเป็นภาพนี้นะครับผมอยากให้มันแบบมีความร้อนแรงอะไรประมาณนี้นะครับกดเข้าไป Open หรือว่าดับเบิลคลิกจากนั้นกดสร้างซึ่งใช้แค่2เครดิตด้วยกันนะครับว่าในสัปดาห์หนึ่งสามารถที่จะใช้ได้150เครดิตแบบฟรีๆถ้าเราแบบอยากใช้ฟรีเนาะแต่ถ้าเราอยากเสียตังค์ก็ค่อยเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมพาทำแบบฟรีนะครับภาพที่ได้นะครับเราก็กดเข้าไปก็จะมีไฟนะครับมาผสมกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับซึ่งเขาก็แค่เอาภาพเปลวไฟนั้นมาอ้างอิงในเพื่อที่จะสร้างฉากหลังให้เราตรงนี้นั่นเองครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็กดดาวน์โหลดได้เลยเนาะก็ดาวน์โหลดเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆที่สามารถที่จะเพิ่มข้อความในงานของเพื่อนๆได้ซึ่งก็มีรูปแบบของฟอนต์เยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆสร้างภาพให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปใส่ข้อความข้างนอกจะดีกว่านะครับเพื่อมันจะได้ภาพแล้วแก้ไขข้อความได้ตลอดนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆว่าขนาดที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส1:1ซึ่งเราสามารถกำหนดปรับขนาดตรงนี้ได้นะครับมีหลากหลายรูปแบบเนาะสมมุติผมอยากจะเอาเป็น9:16ที่เป็นแนวตั้งนะครับเสร็จแล้วผมก็ใช้คำว่าขยายด้วย AI แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้มันก็ไม่ตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถปรับประยุกต์ได้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับเดี๋ยวรอดูผลงานครับกดเข้าไปหรือแบบนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับเราก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่งนั่นเองเนาะกดเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยที่ได้อัตราส่วนอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวไปดูผลงานแต่ละรูปแบบที่ทำกันทั้ง3รูปแบบครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างภาพผลิตภัณฑ์ที่ใส่พื้นหลังพร้อมที่จะเอาไปโพสต์ขายในโซเชียลของเพื่อนๆได้นะครับวันนี้พาทำภาพก่อนถ้าเพื่อนๆอยากจะไปใส่ข้อความค่อยไปใส่ทีหลังนั่นเองครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนุมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสอนตัดต่อทุกวันไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายดาย